นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับผมกับพบกับอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะฮะการ reaction ซีรีส์เรื่องหอมกลิ่นความรัก I Feel Linger in the Air นะครับผม EP ที่11แล้วนะครับใกล้จบแล้วนะฮะ2ตอนสุดท้ายนะฮะตอนนี้จอมเนี่ยร่างเริ่มสลายหายไปแล้วนะฮะแล้วความจริงเริ่มปรากฏแล้วต่อคุณใหญ่ว่าจริงๆแล้วจอมมาจากโลกอนาคตเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูกันต่อที่11เนี่ยเรื่องราวจะเป็นยังไงและจอมเขาจะหายไปใน EP นี้หรือเปล่านะครับเพื่อจะนำไปสู่บท EP ที่12หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะฮะทาง YYDS D Hub House และ Yugo นะครับผมที่อนุญาตทำ reaction ได้และเหมือนเดิมนะครับผมเรื่องนี้ตัดออกไปเกือบครึ่งหนึ่งของเรื่องนะครับโดยเฉพาะ EP นี้เนี่ย EP ที่11เนี่ยก็จะมีอันคัดนะครับผมประมาณ24 นาทีประมาณ14 นาทีเพราะก็หวังว่าทุกคนจะไปตามดูเอาใน Yugo นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่ากับ EP ที่11ครับไปเลยเชื่อที่จอมพูดหรือเปล่าครับสิ่งที่พระจอมเล่ามาทั้งหมดนั้นมันฟังดูประหลาดจนแทบไม่น่าเชื่อจอมเข้าใจครับแต่ฉันก็ไม่ได้คิดว่าพ่อจอมโกหกหรอกนะฉันเชื่อไม่ลงเด็ดขาดว่าพ่อจอมจะเป็นพูดผีปีศาจอะไรนั่นน่ะพ่อจอมไม่รู้หรือว่าพ่อจอมเคยหลุดปากพูดราวกับรู้เรื่องราวในอนาคตมาหลายหนแล้วถ้าเรื่องนั้นเนี่ยจอมบอกได้เลยนะครับว่าจอมไม่ใช่ผีไม่ใช่แน่ๆนั่นน่ะสิวิญญาณที่ไหนจะอุ่นด้วยเลือดเนื้อเช่นนี้คุณใหญ่ไม่กลัวจอมหรอครับฉันไม่กลัวหรอกแต่จอมกลัววันหนึ่งตัวจอมจะหายไปแล้วก็ไม่มีใครจำจอมได้เลยทั้งแม่ทั้ง
จี๊ดแล้วตัวคุณใหญ่ ไม่เป็นไรนะพ่อจอมอยู่กับฉันที่นี่แล้ว ไม่ต้องกลัวอะไรอีกต่อไปนะ กลัวว่าอยู่ในอดีตถ้าสมมติหายไปในอดีตอาจจะไม่มีตัวเขาในอนาคตอีกเลยก็ได้ ไม่เป็นไรนะจอม คุณใหญ่ คิดว่าเรื่องของเราสองคนต่อจากนี้มัน จะเป็นยังไงต่อไปหรอครับ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน อนาคต เป็นสิ่งที่ไม่อาจคาดเดาได้หรอกนะพ่อจอม ขนาดพ่อจอมมาจากอนาคต ก็ยังไม่สามารถรู้เรื่องราวของตัวเองได้ จริงไหม แต่สิ่งที่ฉันรู้ในตอนนี้ ก็คือพ่อจอมเป็นคนรักของฉัน ฉันก็ทำได้เพียงอยู่ข้างๆพ่อจอมในช่วงเวลาแบบนี้ ฉันจะไม่มีทางปล่อยให้พ่อจอม ต้องวิตกอยู่ลำพังเป็นอันขาด ฉันสัญญา น่ารักขนาดนี้ได้ไงเนี่ยฮะ คุณยาย คุณใหญ่รู้ไหมครับ ว่าตอนแรกที่จอมยอดมาอยู่ที่เนี่ยจอมไม่อยากอยู่เลยอะพยายามหาทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้กลับไปนอนร้องไห้กับตัวเองทุกคืนหลับตาลง ก็ได้แต่คาดหวังว่าลืมตาขึ้นมาแต่ทุกอย่างมันก็เป็นแค่ฝันไป แต่หลังจากที่จอมได้เจอกับคุณใหญ่ ความคิดพวกนั้นมันก็หายไปหมดเลยครับ คุณใหญ่ทำให้จอมได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างของที่นี่ ได้รู้เรื่องที่ไม่เคยรู้มาก่อนแต่คุณใหญ่ยังเข้าใจ พวกเราทุกๆคนถึงแม้ว่าคนเหล่านั้นรวมถึงผมจะไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นคนในครอบครัวคุณใหญ่ก็ตาม พ่อจอมอาจจะไม่รู้ตัวนะ แต่คนที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างของที่นี่ ให้เป็นอย่างทุกวันนี้ ก็คือพ่อจอม จุดประสงค์ของการมาในครั้ง ฉั นี้ นต่างหากที่ควรจะกล่าวคำนั้น ขอบคุณพ่อจอมมากๆนะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ทำเพื่อพวกเราพ่อจอมคือคนในครอบครัว คือคนสำคัญของเรือนพรานทิพย์พ่อจอมควรจำไว้เถอะนะ เจ้าจอมเอ้ยจอมขวัญฉันพ่ายแพ้ให้เธอสิ้นแล้วทุกทางแม้นพบชาติใดฉันขอรักเธอผู้เดียว ชอบการตัดสีมากอะเอาสีแดงมาตัด เอื้องพึ่งเป็นจะได้พ่องเจ้า อาการโดยรวมไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ว่าช่วงนี้อวัยวะภายในจะทำงานหนักหน่อย อย่าทำงานหนักนะครับ ในหมอเจ้า แต่ข้าเจ้าว่ามันมาน่าปกตินะเจ้า ก็อย่างที่หมอบอกว่าอวัยวะภายในทำงานหนักหน่อย เพราะว่ามีทารกอยู่ในครรภ์ เป็นสิ่งที่ไม่อยากให้มีที่สุด ทารกเหรอคะลุงหมอ ฉันทนไม่ได้หรอกเมยการ
การที่ต้องค่อยๆเห็นลูกมันเติบโต ฉันยอมรับชีวิตแบบนั้นไม่ได้ทั้งที่มันจากไปไกลแล้วทำไมมันยังทิ้งความทุกข์ระทมให้ฉัน ไม่จบไม่สิ้นสักทีละเมยทำไมชีวิตฉันต้องเป็นแบบนี้วะ สงสาร ไอ้คำแสนไอ้ไปเสาะหาแม่หญิง ที่ควรเป็นคนฮักที่ดีก่อนน้องเตอร์เนอร์จาตินี้ น้องคงปิกเตะเต็งฟองแก้วคนเก่าของไอ้คำแสนมาได้แล้ว ไม่ได้คู่กันในชาตินี้นั่นแหละต้องไปคู่กันในชาติหน้า ก่อนหน้านี้ที่จอมวาดรูปพวกนี้แล้วมันก็เลย เกิดเป็นภาพทับซ้อนกับ ยุคที่จอมจากมาครับ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่า อาการละเมอของพ่อจอมมันก็ ครับ มันเป็นตอนที่ จอมเห็นภาพพวกนั้น แล้วพ่อจอมรู้ได้อย่างไร ว่าต้องวาดภาพพวกนี้น่ะ จอม เคยเห็นมันมาก่อนครับ พ่อจอมเคยเห็นมันจากที่ไหน ภาพพวกนี้มัน อยู่ในหีบเก่าใบหนึ่งในเรือนพระอาทิตย์ในยุคที่จอมจากมาครับคุณยายแล้วจอมก็คิดว่า คนที่น่าจะเก็บภาพพวกนี้ไว้ในหีบใบนั้นก็คือ คุณใหญ่ ตัวคุณยายนั่นแหละครับ มีเรื่องช็อกคุณใหญ่หลายเรื่องแนวนี้ กลัวเหรอพ่อจอม ไม่เป็นไรนะพ่อจอม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะนั่งอยู่กับพ่อจอมตรงนี้ ไม่ไปไหน อย่ากังวลไปเลยนะ หากการพบรักจะต้องเคียงคู่ข้างเคียงกับการร่ำลา จะสุขสมหวังได้นานเพียงใดก็แล้วแต่โชคชะตาฟ้าให้เวลามาเท่าไหร่และมันจะยาวนานเท่าใดกลิ่นดอกไม้ลันทมเจ้าหอมรื่นรมเคยชื่นเคยชมดอมดมให้ชื่นใจมาบัดนี้ตัวเจ้าร่วงโรยไม่ช่วยกลิ่นหอมกลีบข้าว ร้องก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว ตรอมเหี่ยวโรยร่วงไปจากเคยงามกลายเป็นความซ้ำที่ไม่จีรังหรือไรและความรักของฉันต้องเป็นดังเช่นเจ้าลันทำไมหากขัดขืนไม่ให้เวลาพัดพาสิ่งแปรผันไปฉันจะทำได้นานเท่าไหร่ถ้าฉันต้องการแค่ตาหลอดไปเพราะรักของฉันคงอยู่เสมออยู่เพื่อเธอและเป็นของเธอกลิ่นหอมของความรักฉันจะติดตามพบเจอตามพบเธอไม่มีโรยรา พ่อจอม ไม่เป็นไรหรอก เราแค่ลองกันดูไม่ได้เสียหายอะไร ไม่ดีกว่าครับ พอแค่นี้เถอะ ถึงทำต่อไปก็คงไม่มีภาพพวกนั้นขึ้นมาอีกแล้วล่ะ
แล้วในหีบที่พ่อจอมเคยบอกฉัน ยังมีรูปใดที่พ่อจอมยังไม่ได้วาดอีกหรือไม่ รูปภาพรวมทุกคนปะ มีอยู่รูปหนึงครับ รูปอะไรล่ะพ่อจอม เป็นรูปของผู้ชายคนหนึ่งครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาคือใคร ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ แล้วก็จะมีอะไรนะพ่อจอมวันนี้พอเท่านี้ก่อนเถอะนะ ฉันมีรูปที่อยากจะวาดให้ป้าจอมช่วยวาดให้ฉันหน่อยนะ แต่ รูปอะไร ใต้ นะครับ ต้นไม้ดูหลอนมากเลยนะก็จะมีรูปใหม่ในคอลเลกชันนะสิ ว่าแต่ทำไมจู่ๆคุณใหญ่ถึงอยากมีภาพวาดเป็นของตัวเองขึ้นมานะครับ ก็ภาพที่ป้าจอมแอบวาดฉันก่อนหน้านี้ มันเป็นภาพตอนที่ฉัน มีสภาพเมาไม้นะสิ หากใครพบเห็นเข้าเนี่ย มันก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก แต่คุณใหญ่ครับ จอมจะบอกอะไรให้ฟังนะ ถึงจะเป็นภาพนี้เนี่ย ก็ให้คนอื่นดูไม่ได้อยู่ดี ทำไมล่ะ ฉันยังดูไม่ดีหรือ ก็เพราะว่าภาพนี้เนี่ยคุณใหญ่ยังเปลือยท่อนบนอยู่ไงครับ เพราะฉะนั้นจอมให้คนอื่นดูหรอกนะ นี่พ่อจอมห่วงฉันอีกแล้วหรือ ห่วงตลอดแหละ ครับ โอ้โหเดี๋ยวนี้กล้ายอมรับความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อฉันแล้วสินะ แล้วไม่ดีหรอกครับ คุณใหญ่จะจ้องจองอะไรขนาดนั้นล่ะครับ พ่อจอมจ้องฉันตอนที่วาดภาพขนาดนี้ ฉันก็อยากจะบันทึกภาพของพ่อจอมเอาไว้ด้วยสองตาของฉันบ้าง น่ารักเนาะ คุณยาย อะไร หน้าตาแบบ ทำอะไรครับนั่งดี จะกินจอมแล้วจ้ะ เดี๋ยวจอมก็วาดรูปต่อไม่ได้หรอกไหนบอกว่าอยากได้ภาพไง ฉันไม่อยากได้ภาพแล้วล่ะ แต่ไหนจอมมากกว่าละตอนเนี้ย คุณยายคุณยายคุณยายคุณโอ้คุณยายจักรจี้คุณยายจอมได้จอม ฉันมีเรื่องที่ต้องบอกเมย ฉันไม่ได้มาขอคำปรึกษา ฉันเพียงต้องบอกเมย ในฐานะที่เมยเป็นคนรักของฉันเพียงเท่านั้น เรื่องอะไรอย่างกะ ฉันจะพาเมยไปอยู่ที่พระนคร เราสองคนจะไปเริ่มต้นชีวิตด้วยกันที่นั่น ดีไหมเมย เปิ้ลมาคัดตัวหรอก ถ้าเป็นเรื่องนั้น มาว่าตัวจะอยู่ที่ไหน เปิ้ลก็จะตัวไปอยู่กับตัวกุตี้ แต่ก่อนไป ฉันจำต้องสะสางเรื่องทุกข์ตรงของฉันให้สิ้นไปเสียก่อน เรื่องอะไรอย่างกะ ฉันต้องไปหาคนรู้จักของฟองแก้วน่ะ แกเป็นหมอยา ที่สามารถช่วยให้ทุกข์ของฉัน หายและสลายไปได้นะเมย เอาเด็กออก อย่าบอกเนอะว่าตัวจะมาได้เนอะเปิ้ลไม่ยอม แต่ฉันตัดสินใจแล้วเมย แต่เปิ้ลไม่อยากคือตัวต้องแปดเปื้อน เหมือนกับเป็นนายฝรั่งมันยาก
ตัวปลาข้อกรรมมานักแล้วนะ อย่าสร้างกรรมทำเลยเนอะเมยจำที่ฉันบอกได้ไหม ว่าฉันไม่ได้มาขอคำปรึกษา ฉันเพียงต้องบอกเมยเพียงเท่านั้น อาตมาเห็น ในตาของเขานั่นกะพ่อใหญ่ในตาจะเอี้ยปัจจัยในตาของคนที่นี่หรอกนะ ถ้าครูบาทราบถึงขนาดนั้นครูบาพอจะมีวิธีทางช่วยเหลือ เหนี่ยวรั้ง หรือทำให้ร่างของพ่อจอมกลับเป็นปกติได้หรือไม่ครับ อาตมาตอบเรื่องหันไปแล้ว กระแสแห่งการเวลามันเปลี่ยนไป ถ้ายังยืนต้านมันอยู่ ก็จำต้องกดลงไปถึงกูก็เต่าอันกัน ตัวผมจะสลายหายไปหรือเปล่าครับ ก็บอกอาจหู้ได้หรอกนะปอหนุ่ม แต่สุดท้ายแล้วคำตอบก็จะปรากฏเมื่อมาถึงเวลาของเขาก็เต่าอัน ชอบการแบบสอดกอดจากข้างหลังตลอดเวลา พ่อจอมขวัญของฉัน เป็นอะไรครับคุณใหญ่ ฉันไม่อยากให้พ่อจอมจากฉันไปไหนเลยฉันเพียรพยายามค้นหาคำตอบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แต่ว่าฉันเป็นเขานะฉันเป็นเขานะพ่อจอมที่ไม่อาจลูกรู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลย คุณใหญ่ ไม่มีใครต้องรู้ทั้งนั้นแหละ ไม่พูดแบบนี้สิครับ จอมยังไม่ได้ไปไหนซะหน่อย จอมยังยืนอยู่ตรงนี้ ยังยืนอยู่ตรงหน้าคุณใหญ่แบบนี้นะครับ แล้วมันจะเป็นเช่นนี้ไปอีกนานเท่าไหร่แล้วพ่อจอม จอมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่จอมแค่ไม่อยากเห็นคุณใหญ่เป็นแบบนี้อีกแล้วอ่ะ จอม มีความสุข กับช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของเราสองคน กันดีกว่าเนอะ ฉันพยายามนะ คุณใหญ่ลงมาแล้ว ถ่ายรูปรวม ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่ มางานเลี้ยงในวันเนี้ยจริงๆมันก็ไม่ใช่งานที่พิเศษหรือว่ายิ่งใหญ่อะไร แต่ที่ผมขอให้คุณใหญ่ช่วยจัดงานเลี้ยงนี้ขึ้นมาก็เพราะว่า ผมมีเรื่องอยากจะบอกทุกคน ให้รู้พร้อมหน้าพร้อมตากันเฉยๆนะครับ อีกไม่นาน ผมจะต้องกลับบ้านแล้วครับ เพียงแต่ที่ผมจากมานั้นมันไกลมากๆเลย ไกลจนไม่รู้ว่า ถ้าได้ไปแล้วจะได้มีโอกาสกลับมาเจอทุกคนอีกหรือเปล่า ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ เป็นคนที่ผมอยากจะขอบคุณสำหรับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ผมได้อยู่ที่นี่ ผมจึงอยากให้งานเลี้ยงนี้เป็นความทรงจำดีๆสุดท้าย ที่ผมจะมีกับทุกคน และหวังว่ามันจะเป็นความทรงจำที่ดีสำหรับทุกคนเพราะมันจะเป็นความทรงจำที่ดีสำหรับผมแน่นอนครับ
ของ Image แววตาของเธอคงมีเงาฉันเป็นวันสุดท้ายฉันต้องจากเธอไปแม้ต้องเจ็บ จอมก็อย่าลืมบอกเขาด้วยล่ะ ผมไม่อยากให้จอมต้องมาเสียใจในภายหลัง แค่เพียงนาทีก็ยังร้อนรุ่มหัวใจเคยไกลแค่การมองตาก็ยังทนแทบ ถ้าชาตินี้กูกับแม่คนมีวาสนาต่อกันได้แค่นี้ ตอนนี้แม่ป้าปิกคงอยากจะเจอป้าปิกมากๆเลยอะผมเข้าใจ ขอบใจมึงนะไอ้จอมขอบใจมึงจริง ก่อนจะมีเธอ อ้ายไปเซาะหาแม่หญิง ความหมาย ที่ควรเป็นคนฮักดีๆก่อนอองเตอร์เนอร์ชาตินี้น้องคงปิกไปเป็นฟองแก้วคนเก่าของอ้ายคำแสนมาได้แล้ว จากนี้คงไม่มี เปิ้ลชอบตัวนะเมย กลับมา ตัวจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของบ้าน คงเหลือเพียงรอย ตลอดไป ตาที่ยังอยู่ สักวันน่ะ ถึงเธอ พวกเราจะได้เจอกันอีกนะ ทนเก็บไว้ก็ยังไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ได้ มันไม่อยากคือตัวต้องแปดเปื้อนเหมือนกับเป็นนายฝรั่งมันยาก เมยอยากเห็นฉันทุกข์ต่อไปอย่างนี้จริงๆเหรอ จากนี้คงไม่มีวันได้กลับมา คงเหลือเพียงรอยน้ำตาที่ยังอยู่ หากคิดถึงเธอเราต้องทนเก็บไว้ก็ยังไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ได้ไงไม่อยากมีพรุ่งนี้ มีความสุขกับช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของเราสอง หา ค ก น ฉันไม่มีเธ กันดีกว่าลูก เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแล้วนะครับผมด้านหลังบีบเข้ามาด้านในอีกหน่อยได้ไหมครับ ไม่ต้องเก่งนะครับด้านหลัง โอเค พร้อมแล้วนะครับมาถ่ายรูปกันเลยดีกว่าโอเคครับโอเคพร้อมนะครับ3 2คุณเจมส์ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับคือผมกลัวว่าภาพมันอาจจะ ไม่เป็นไรครับคุณเจมส์ถ่ายเถอะครับครับผมพร้อมนะครับมองกล้องนะครับ3 2 1ยืนทำอะไรอยู่คนเดียวครับคุณใหญ่ ฉันก็ไม่ยืนเอากลิ่นของดอกนั้นทมนะสิพ่อจอมไม่ยอมให้ฉันสูดกลิ่นของพ่อจอมเมื่อคืนนี่นะ สูตรกลิ่นของพ่อจอม เวอร์จังเลยครับคุณใหญ่ เวอร์สุดๆ จอมแค่ขอตัวไปนอนที่ห้องตัวเองแค่คืนเดียวเอง นั่นแหละแค่คืนเดียว ฉันก็คิดถึงมาก คือจอมอะไรหรือจอมแค่กลัวว่า จอมอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่ จะกลับไปบ้านเดิมของจอมได้แล้วไงครับ
จอมก็เลย อยากจะเขียนสิ่งนี้บันทึกเอาไว้แล้วก็อยากจะฝากมันไว้กับคุณใหญ่ด้วยครับ จอม อยากฝากจดหมายฉบับนี้ให้คุณใหญ่ช่วยเก็บรักษาเอาไว้ให้ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเลยครับ ฉันรับปาก ฉันจะดูแลของพ่อจอมอย่างดีที่สุดเลย ขอบคุณนะครับ ฉันจะได้มีโอกาสอ่านมันไหมอะ คุณใหญ่อยากอ่านมันเหรอครับ ใช่สิ ฉันอยากอ่าน ก็ได้ครับ แต่ต้องเป็นตอนที่จอมไม่ได้อยู่ด้วยนะ ทำไมล่ะ ก็น่าอายจะตายครับคุณใหญ่ถ้าเกิดคุณใหญ่อยากอ่านเดี๋ยว จอมขึ้นไปบนเรือนะ ถึงแม่และส้มจี๊ดนี่จอมเองนะ จอมเขียนจดหมายฉบับนี้ขึ้นในช่วงเวลาที่สับสนที่สุดในชีวิตเพราะไม่รู้ว่าตัวเองจะได้กลับไปหาทุกคนอีกไหมและก็กลัวว่าหากจอมหายไปจริงๆทุกคนจะเป็นทุกข์เมื่อไม่ได้ทราบข่าว ถนัดซ้ายซะด้วย มันเกิดอะไรขึ้นกับจอมน่ะเหรอเรื่องมันแทบไม่น่าเชื่อเลยล่ะจอมได้หลุดย้อนอดีตมาอยู่ในปี 2470 ถึง 2471 หรือก่อนที่เราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองครั้งใหญ่ขึ้นจอมหลุดมาอยู่ในยุคที่ไม่ชินเลยในตอนแรกยากเหลือเกินกว่าจอมจะปรับตัวกับที่นี่ได้ก่อนจะพบว่าพอที่นี่เปลี่ยนไปแล้วจอมก็ได้พบกับผู้คนมากหน้าหลายตาในช่วงเวลานี้เขาช่วยเหลือและสอนอะไรมากมายให้จอมได้รู้ถึงการมีอยู่ของชีวิตที่แตกต่างแล้วเราก็ได้สู้และช่วยเหลือกันจนมันกลายเป็นบ้านที่จอมไม่อยากจากไปแล้วล่ะจอมได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งด้วยนะคนที่พี่เคยบอกแกไงจี๊ดจำได้ไหมว่าที่เคยบอกว่าพี่ฝันถึงเขาอ่ะเขาเข้ามาช่วยทำให้พี่ลืมความเจ็บปวดจากรักครั้งเก่าจากพี่โอมไปได้และกลายมาเป็นคนรักที่พี่อยากจะใช้ชีวิตอยู่กับเขาไปตลอดในที่สุดท้ายที่สุดนี้จอมอยากบอกว่าจอมรักแม่และรักยายจี๊ดมากนะถึงแม้ว่าจะไม่มีโอกาสได้ร่ำลาทุกคนด้วยตัวเองก็ตามขอให้ทุกคนใช้ชีวิตต่อไปได้แม้จะไม่มีจอมแล้วจอมยังคงเฝ้ารอที่จะได้มองรอยยิ้มจากทุกคนอยู่เสมอนะด้วยรักจากจอมเดือนตุลาคม 2471เพราะรักของฉันจะนานกว่านั้นนานชั่วการ ส่งแบบนี้เลยเหรอ โอเคครับผมเดี๋ยวมาพูดถึงฉากอันคัดที่ตัดไปก่อนใน EP นี้เนาะก็ฉากอันคัดที่ตัดไปหลักๆเนี่ยก็จะเป็นฉากที่ตัวของจอมเขาไปคุยกับมิ่งนะครับเรื่องการจะจากลาก่อนที่เขาจะส่งให้จดหมายเชิญให้ตัวมิ่งเนี่ยฝากจดหมายเชิญไปทุกๆคนนะครับผมว่าจะเป็นปรินะครับผมคำแสนฟองแก้วให้มารวมตัวกันในงานสุดท้ายที่เขาจะถ่ายรูปร่วมกันนะฮะก็จะมีฉากนั้นเป็นฉากหนึ่งที่เป็นฉากสำคัญซึ่งแล้วก็อีกฉากหนึ่งก็คือฉากที่ตัวของฟองแก้วหาวิธีช่วยตัวของเอื้องพึ่งในการจะเอาเด็กออกนะครับผมว่าเขามีหมอยาอยู่เขามีคนที่สามารถจะเอาเด็กออกได้อยู่ก็เป็นช้อยส์ให้ตัวเอื้องพึ่งเลือกที่จะไปทำตามทางนั้นเพื่อจะเอาเด็กที่อยู่ในท้องออกนะฮะแล้วก็ฉากที่ตัวของคุณใหญ่เนี่ยพยายามจะหาเหตุผลว่าจอมมาอยู่ที่ได้ยังไงแล้วจะกลับไปยังไงอะไรเงี้ยพยายามจะหาทางออกจากหนังสือต่างๆนะครับนู่อ่านหลายเล่มมากสุดท้ายก็คือตัดสินใจไปหาครูบาให้ครูบาช่วยแทนนะฮะก็ประมาณนี้กับฉากที่ตัดออกไปนะฮะเรื่องหลังจาก EP ก่อนเนี่ยก็คือตัวของจอมเนี่ยเริ่มจะหายไปสลายหายไปถูกไหมครับผมทีนี้ตัวของคุณใหญ่เองเนี่ยก็เหมือนเริ่มสังเกตเห็นแล้วก็เพิ่งทราบความจริงจากจอมว่าตัวจอมเองเนี่ยมาจากอนาคตนะฮะก็ยังไม่อยากจะเชื่อหรอกมันดูเป็นอะไรที่มันเกินจะเชื่อมากๆแต่ก็รู้สึกว่าตัวจอมจริงจังกับเรื่องนี้และตัวจอมก็รู้สึกว่าตัวจอมจะหายไปจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวคุณใหญ่กังวลถึงการจากไปของจอมนะฮะและ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ค่อยๆเคลียร์ตัวละครทุกตัวครับที่มีอยู่ในที่ผ่านมาทั้งหมดว่าแต่ละคนจะมีเส้นทางของตัวเองต่างออกไปอย่างไรนะฮะไม่ว่าจะเป็นเอื้องพึ่งหรือตัวของเหมยเนี่ยเอื้องพึ่งเนี่ยก็เหมือนกับว่าพบว่าตัวเองท้องเพราะว่าตัวเองท้องเสร็จแล้วเนี่ยก็เลยมีประเด็นว่าตัวเขาไม่อยากให้เด็กเกิดมาเราจะเห็นความเกลียดชังโรเบิร์ตในตัวของเอื้องพึ่งเยอะมากแม้แต่เด็กก็คือมีเชื้อสายของโรเบิร์ตเอื้องพึ่งก็ไม่อยากเห็นหน้าเด็กคนนี้เกิดมาบางครั้งชะตากรรมมันก็พลิกผันเนาะแม้เราไม่อยากให้มันเกิดมันก็เกิดบางครั้งเราก็หนีมันไม่พ้นเอื้องพึ่งเลยเลือกที่วิธีเดียวกันที่จะไปเอาเด็กคนนี้ออกโดยการทำแท้งมันก็เป็นบาปกรรมติดตัวเอื้องพึ่งต่อไปเนาะความรู้สึกของเราคือมันก็มีกรรมติดตัวไปแต่หากเขาไม่เชื่อเรื่องนี้บางครั้งมันพูดไม่ได้เนาะเราก็ไม่สามารถอธิบายได้หรอกว่าการทำแท้งมันมีกรรมหรือไม่มีกรรมสิ่งนั้นมันสิ่งที่เราไม่รู้เพราะในบางศาสนาในบางวัฒนธรรมการทำแท้งก็เป็นเรื่องของการเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายและก็สามารถจะกระทำได้เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจะบอกได้ว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดแต่สิ่งที่มันบอกได้คือว่าหากเราทำลงไปแล้วเนี่ยมันคือการตัดชีวิตคนหนึ่งลงไปตัดชีวิตที่เด็กเกิดมาซึ่งเขาไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไรเลยการที่ทำให้เขาจากไปบางครั้งมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่มันติดตัวเราไปตลอดกาลก็ได้แต่อีกแง่หนึ่งถ้าปล่อยให้เด็กคนนี้เกิดขึ้นมาแล้วเราต้องมองหน้าเด็กคนนี้ด้วยความที่เรามองแล้วทุกข์มองแล้วเสียใจมองแล้วช้ำใจมองแล้วมีแต่ความที่นึกถึงความโหดร้ายทารุณที่พ่อของเด็กคนนี้เคยทำกับเรามันก็อาจจะไม่ดีกับตัวเด็กก็ได้นะมันอาจจะกลายว่าเด็กถูกเกิดขึ้นมาโดยการที่แม่จะปล่อยปละละเลยในการดูแลแม่อาจจะไม่ยอมเลี้ยงลูกคนนี้แม่อาจจะเห็นหน้าลูกแล้วรู้สึกว่าเกลียดลูกก็ได้ซึ่งมันก็กลายเป็นกรรมที่ตกกับเด็กอีกทำให้เด็กมีชีวิตที่ไม่ดีเหมือนกับที่คิดไว้ก็ได้และตัวแม่เองก็เป็นทุกข์และก่อความทุกข์ให้แม่ก็ได้เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถจะบอกได้เลยว่าใน in case เนี่ยมันถูกหรือผิดแต่เราเชื่ออยู่อย่างหนึ่งคือหากเรามีท้องในกรณีที่เราถูกข่มขืนมีท้องในกรณีที่เราไม่ตั้งใจมันก็ควรจะมีอะไรมารองรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตรงนั้นในเมื่อหากกฎแห่งกรรมมันบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเราไม่ควรไปทำร้ายเขาแต่มันเกิดขึ้นมาจากความไม่ตั้งใจและเกิดขึ้นมาจากความที่เราถูกทำร้ายเราจะนับว่าเป็นกรรมซ้อนกรรมมันก็ไม่ใช่เราว่าสิ่งนี้บางทีมันควรจะอยู่ในหลักของเหตุผลนะเนาะเพราะเราไม่รู้เหมือนกันหรอกว่าอะไรถูกอะไรผิดแต่เรารู้สึกว่าอะไรที่มันทำแล้วมันทำให้สบายใจแล้วว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ถูกมากกว่าก็ได้สำหรับเรื่องนี้ก็แล้วแต่คนแล้วกันนะว่าแต่ละคนจะคิดยังไงอยากจะทราบความเห็นหลายๆคนเหมือนกันว่าทุกคนมองว่ายังไงเราเชื่อว่าหากคนหนึ่งถูกข่มขืนเราอย่างกรณีของเอื้องพึ่งคือเหมือนถูกข่มขืนนะถูกข่มขืนแล้วก็มีลูกโดยไม่ตั้งใจเนี่ยเราจะยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไหมในกรณีเนี่ยเรารู้ว่าพ่อคือใครแต่ถ้าสมมติว่าเราเกิดโดนโจรคนอื่นมาข่มขืนเราแล้วเรามีท้องขึ้นมาเราอยากจะเอาเด็กคนนั้นออกหรืออยากจะให้เด็กคนนั้นอยู่ต่อไปบางทีมันเป็นคำถามที่มันซีเรียสมากเลยนะถ้าเราเอากฎของบาปกรรมมาตั้งเราจะไม่กล้าเด็กคนนั้นออกไปแต่ถ้าเราเอากฎของเหตุผลมาตั้งเราอาจจะอยากเอาเด็กคนนั้นออกไปก็ได้เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าหรอกอะไรถูกอะไรผิดแต่ทุกคนมันมีทางเลือกในเมื่อมีทางเลือกหมดแล้วว่าจะเก็บหรือไม่เก็บมันอยู่ที่ผลลัพธ์แล้วแหละว่าในอนาคตมันจะเจอกับอะไรก็ต้องปล่อยมันเป็นไปตามนั้นนะฮะแต่เราก็เชื่อเหมือนกันว่าถ้ามันเป็นบาปกรรมของเราจริงมันก็ไม่ควรอยู่ในจุดที่เราไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจเลยแล้วเชื่อว่าทุกๆอย่างโชคชะตาไม่ว่าจะเป็นกรรมลิขิตพรหมลิขิตอะไรก็ตามมันมีทางเลือกของมันเสมอและไม่มีทางให้เราตัดสินใจเสมอว่าเราจะเลือกแบบไหนเรารู้สึกว่าสิ่งที่เอื้องพึ่งทำก็อาจจะดีกับตัวเอื้องพึ่งเองมากกว่าการที่เก็บเด็กไว้ก็ได้ก็สงสารเอื้องพึ่งมากๆนะกับเหตุการณ์ครั้งนี้เนาะแต่ก็เข้าใจเลยเห็นภาพนึกภาพตามเลยต้องบอกนักแสดงเขาเล่นดีเหมือนกันเขาทำให้เรานึกภาพตามเลยว่าถ้าเด็กคนนี้เกิดขึ้นมามันจะเกลียดขนาดไหนมันจะรู้สึกแย่ขนาดไหนถ้าเด็กคนนี้เกิดขึ้นมาโอเคงั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเขาต้องการจะทำแท้งแล้วก็หนีไปกับเหมยไปอยู่พระนครไปตั้งตัวที่นั่นอาจจะใช้ชีวิตได้มีความสงบสุขมากกว่ากับการเป็นผู้หญิง2 คนที่รักกันนะฮะก็อันนี้ก็เป็นพาร์ทของตัวเอื้องพึ่งนะส่วนพาร์ทของตัวคำแสนกับตัวของฟองแก้ว
ก็มีการคุยกันเรียบร้อยซึ่งฟองแก้วก็อยากจะปล่อยคำแสนไปให้เจอผู้หญิงดีๆเขารู้สึกว่าเขาไม่คู่ควรกับคำแสนอีกแล้วอันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทำให้เขาสองคนไม่ได้รักกันในชาตินี้จนสุดท้ายต้องไปรักกันในชาติหน้าแล้วก็กลายเป็นเหมือนคู่ที่ผูกติดกันมาพอเป็นความเป็นคู่ที่ผูกติดกันมาเนี่ยมันก็ส่งผลทำให้ความรักในอนาคตเนี่ยแม้จอมจะเป็นแฟนกับโอมก็คือตัวคำแสนนะฮะสุดท้ายก็ไม่ได้คู่กันอยู่ดีคู่กันไม่ได้เพราะว่าพอเขาได้เจอคู่ของเขาที่เป็นถูกชะตากันเป็นคู่พรหมลิขิตกันมันเหมือนกับความสัมพันธ์ที่มันแน่นมาตั้งแต่ชาติปางก่อนเพราะฉะนั้นตัวจอมเองก็คงจะสู้ความสัมพันธ์แบบนี้ไม่ได้มันก็ทำให้ตัวจอมเองต้องถูกโอมทิ้งไปนะฮะอาจจะทิ้งไปด้วยรูปแบบที่มันแย่ทำไม่ดีกับจอมก็ตามแต่มันคือต้องยอมรับว่าความผูกพันของเขากับตัวของฟองแก้วเนี่ยมันคงผูกพันกันมานานมากแล้วจนมันยากที่จะขาดออกจากกันอันนี้ก็คือคู่นี้นะฮะส่วนเรื่องของคนอื่นๆก็ไม่มีอะไรแล้วแหละมิ่งปริกนะครับไม่มีอะไรก็จะเป็นคู่หลักของเรานั่นคือตัวของจอมแล้วก็ตัวของคุณใหญ่ก็คือคุณใหญ่ก็คือจะมีความรู้สึกว่าไม่อยากให้จอมจากไปไม่รู้จะจริงหรือไม่จริงแต่เขาไม่โอเคมากๆที่จอมจะจากไปจากเขาไม่ทันตั้งตัวเขารู้สึกว่ามันเร็วเกินไปนะฮะแล้วเขาก็หาคำอธิบายกับเรื่องนี้ไม่ได้จนสุดท้ายได้มาเจอครูบาก็อธิบายได้ว่าเขาไม่ใช่คนที่นี่เขามาจากอนาคตเพราะพอเราเจอคนที่เรานับถือคนที่รู้สึกว่าเราเชื่อถือได้ตัวคุณใหญ่เองก็เลยปรับความคิดแล้วว่าสุดท้ายจอมมีสิทธิ์จะหายไปจริงๆจากการที่ไปนั่งหาข้อมูลว่าจอมจะหายไปยังไงจอมจะเป็นใครมาเลิกหาใช้เวลาทั้งหมดที่มีมากอดจอมดีกว่าเพราะไม่อยากให้จอมจากไปก็เลยเป็นการกอดกันแล้วก็เหมือนกับรู้สึกว่ามันไม่อยากให้อนาคตมาถึงวัยขนาดนั้นไม่อยากให้อนาคตที่จะไม่มีเธออยู่แล้วเกิดขึ้นมันก็เป็นแบบนั้นสุดท้ายเราก็จะเห็นในงานปาร์ตี้เหมือนงานเลี้ยงแล้วกันนะฮะที่ทุกคนมาถ่ายรูปร่วมกันแล้วก็เชิญเจมส์มาเจมส์ก็จะมีความรู้สึกไม่อยากจะถ่ายรูปนะเพราะกลัวไม่ติดแต่สุดท้ายก็คือจอมก็บอกถ่ายเถอะแล้วก็เพื่อจะเอารูปนั้นใส่ซองจดหมายเขียนถึงแม่กับน้องสาวในอนาคตนะฮะว่าเขาจะเจออะไรบ้างแล้วชอบฉากสุดท้ายมากนะที่เขาอนุญาตให้ตัวของคุณใหญ่เนี่ยอ่านจดหมายที่เขาเขียนถึงแม่มันทำให้คุณใหญ่เขาเข้าใจภาพทั้งหมดได้ชัดยิ่งขึ้นว่าคนที่เขากำลังคุยอยู่ตอนนี้มาจากอนาคตจริงๆแล้วกำลังจะจากไปจริงๆแล้วมันก็ทำให้เห็นว่าความน่ารักของคนนี้ต่อแม่ต่อน้องสาวเขาเป็นยังไงไม่พอเขายังส่งเผื่อแผ่ความน่ารักนั้นมาถึงตัวเขาด้วยว่าผมได้เจอคนหนึ่งแล้วที่ทำให้ผมลืมความรักครั้งเก่าไปหมดเลยแล้วผมอยากใช้ชีวิตอยู่กับเขาที่นี่แต่จะได้อยู่แบบนี้หรือเปล่าก็ต้องรอดูนะฮะเราไม่ได้อ่านนิยายคนที่อ่านนิยายบางคนรู้แหละว่าจะกลับไปอนาคตหรือว่าจะอยู่ที่นี่ต่อไปแต่ถ้าเป็นแบบทวีภพก็คงอยู่ที่อดีตต่อไปเนาะก็เรื่องเนี่ยตัดกันแค่นี้เลยนะครับผมจริงๆต้องบอกว่าใน EP 10 กับ 9 ที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่เฉยๆไม่ได้มีประเด็นเลยที่แบบว่าโดดเด่นชัดเจนนะครับเป็นการค่อยๆเล่าเรื่องละเมียดละไมของไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะฮะไม่ได้บอกว่าโหมีจุดหวือหวาอะไรซึ่งก็ทิ้งทวนอย่างนี้ตลอดตั้งแต่10 กับ 11แล้วก็คือตอนจบไม่มีตัวอย่างให้ดูแล้วก็จบแบบห้วนๆไปเลยให้รู้สึกว่าเฮ้ยอยากดูต่ออยากรู้ว่าตกลงมันจะเป็นยังไงก็ต้องรอไปติดตามต่อนะครับผมในตอนจบแล้วกันซึ่งตอนจบเนี่ยเข้าใจว่าอันคัดน่าจะ1.5 ชั่วโมงเลยแหละน่าจะนานพอสมควรเพราะฉายในโรงด้วยนะฮะก็คงเหมือนจะภาพยนตร์เรื่องหนึ่งก็หวังว่าตอนจบจะถูกร้อยเรียงเรื่องออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะอธิบายยากแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยมีการตัดต่อออกมาทำให้การอธิบายอะไรบางอย่างไม่ค่อยสมูทเท่าที่ควรนะฮะเรื่องมันมีหลายเนื้อหามีหลายเส้นเรื่องมากแล้วพอเราเล่าเนี่ยบางทีมันเล่าแบบบางทีสร้างปมหนึ่งขึ้นมาแล้วก็ปล่อยปมนั้นทิ้งไว้เลยโดยที่ไม่ได้เอามาขยี้ต่อหรือเล่นต่อหรือเอามาพูดถึงอีกมันเลยเหมือนกับดูแบบทำให้ดูเรื่องมันเหมือนกับว่าแทนที่จะมีปมตัวนั้นขึ้นมาก็ไม่ได้มีหรือว่าปมบางเรื่องก็ถูกลดทอนลงไปเงี้ยมันถูกมีปมที่มันถูกเปิดขึ้นมาเยอะแต่มันไม่ถูกออกมาเล่าเฉยๆมันทำให้เรื่องมันทำให้ส่งผลถึงการตัดต่อและการเล่าเรื่องด้วยว่ามันไม่สมูทเท่าที่ควรนะฮะมันมีหลายอย่างที่ดูกระโดดไปกระโดดมาเหตุการณ์ที่อยู่ดีก็เกิดขึ้นมาเลยโดยที่โดยเฉพาะถ้าเป็นอันคัทจะเห็นเต็มๆนะถ้าเป็นแบบเวอร์ชันทีวีนี่คือแบบหายไปแบบจนงงแล้วบางทีก็ต้องยอมรับว่าเรื่องเนี่ยมันมีข้อเสียเรื่องการตัดต่อจริงๆเรื่องการเล่าเรื่องการเรียบเรียงเรื่องประมาณนี้รู้สึกว่าเห็นข้อเสียชัดๆตรงนี้แต่ตัวนักแสดงค่อนข้างจะเก่งแล้วก็เอาอยู่พอสมควรเลยเพราะนั้นมันแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องเนี่ยชอบให้เราเดาเรื่องจากการแสดงของตัวละครซึ่งบางทีมันก็ค่อนข้างเข้าใจยากนะเพราะว่ามันแบบ
แต่ละคนนักแสดงมีความเล่นลึกเล่นชัดไม่เท่ากันอะไรเงี้ยและการที่เราต้องมานั่งเดาการแสดงจากเขาและดูว่าเขาลึกขนาดไหนในบางทีมันก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงเหมือนกันจุดนี้โอเคครับก็ประมาณนี้ละกัน EP นี้ก็ยังมีฉากที่โรแมนติกอยู่แต่เป็นโรแมนติกที่ค่อนข้างจะปนเศร้านิดนึงเรารู้สึกว่าเราหน่วงมาหลาย EP แล้วต้องรอดูแล้ว EP 12เนี่ยจะจบยังไงนะครับผมกับเรื่องนี้กับหอมกลิ่นความรัก I Feel Linger in the Air นะครับเดี๋ยวติดตามตอนหน้าได้กับตอนจบนะครับผมอยู่กับพี่แฮมขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับจากเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย